ำสมาธิไม่ใช่เป็นเพียงการที่มานั่งหลับตาแล้วทำมือเป็นรูปสัญลักษณ์อะไรสักอย่างเป็นชั่วโมงหรือหลายๆชั่วโมงแต่เป็นการทำงานทางจิตที่ละเอียดอ่อนอย่างหนึ่งการทำท่ามือที่เรียกว่ามุดราในขณะที่เจริญสติหรือทำสมาธินั้นคืออะไรและทำเพื่ออะไรในคลิปวิดีโอนี้ True Nature Connect จะมาแชร์ความเข้าใจที่มีต่อมุดรากันครับมุดราผมขอออกเสียงตามภาษาสันสกฤตเนื่องจากต้องการที่จะสร้างและรักษาพลังความสั่นสะเทือนของเสียงอันศักดิ์สิทธิ์ไว้เนื่องจากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาของศาสตร์ทางจิตวิญญาณผมจึงเห็นว่าเราควรให้ความเคารพต่อครูผู้สร้างสรรค์และถ่ายทอดสืบต่อมาและเนื่องจากคำนี้ในภาษาไทยนั้นออกเสียงเพี้ยนไปจากเดิมมากจนฟังดูแล้วมันเหมือนคนละคำกันมีคำอยู่อีกคำหนึ่งซึ่งมีความหมายใกล้เคียงกับคำว่ามุดราคือคำว่าอาสนะซึ่งแปลว่าท่าทางของร่างกายแต่มุดราหมายถึงท่าทางทางร่างกายที่มีลักษณะเป็นสัญลักษณ์โดยเฉพาะในส่วนของท่าของมือและนิ้วมือในตรันตระซึ่งเป็นระบบโยคะอันเก่าแก่ของอินเดียโบราณได้แสดงมุดราไว้ถึง108ท่าซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกับท่าเต้นรำของพระศิวะ108ท่าด้วยหัตถโยคะคือโยคะสายหนึ่งในระบบตันตระได้นำมุดรามาใช้ในการฝึกจิตหรือการเจริญสติซึ่งนิยมปฏิบัติกันโดยโยคีทั้งฝ่ายฮินดูและพุทธสายตันตระเพื่อสร้างความสมดุลของพลังงานคู่ตรงข้ามในตัวเองที่เรียกว่าพลังสุริยันจันทราหรืออิทาปิงคลาหัตถโยคะจะใช้มุดราควบคู่กับปราณยามะหรือเทคนิคในการควบคุมลมหายใจส่วนใหญ่แล้วจะใช้มุดราในอาสนะนั่งขัดสมาธิซึ่งมุดราในแต่ละท่านั้นจะมีคุณสมบัติทางจิตวิญญาณที่แตกต่างกันไปซึ่งผมจะได้อธิบายต่อไปจากการค้นพบของโยคีผู้ที่บรรลุธรรมซึ่งผมอยากจะใช้คำว่าผู้ที่อย่างรู้ฟ้าดินคือผู้ที่เข้าใจธรรมชาติและความสัมพันธ์ของโลกตัวเราและจักรวาลได้พบว่าร่างกายของเราและส่วนที่ย่อลงมาก็คือฝ่ามือและนิ้วมือทั้ง5ของเรานั้นเชื่อมโยงกับองค์ประกอบของโลกและจักรวาลหรือเชื่อมโยงกับพลังธาตุทั้ง5และพลังของจิตสำนึกจักรวาลในขณะที่เราปรับเปลี่ยนท่าทางของร่างกายหรือแม้แต่ท่าทางของมือและนิ้วมือก็เกิดการปรับเปลี่ยนพลังงานภายในตัวเราด้วยเช่นกันความรู้นี้ก็เช่นเดียวกับความรู้ในเรื่องปราณยามะดังนั้นการทำมุดราสามารถช่วยปรับสมดุลของพลังงานในร่างกายและทำให้เกิดดุลยภาพของพลังงานคู่ขัดแย้งทั้งสองในตัวเราได้และนี่คือทางสายกลางในคอนเซปต์ของพลังงานชีวิตที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบก่อนการตรัสรู้ซึ่งพระองค์ใช้คำว่ามัชฌิมาปฏิปทามุดราเป็นท่าทางที่สร้างขึ้นจากรูปแบบของมือและนิ้วมือที่แตกต่างกันซึ่งมุดราในแต่ละแบบก็มีคาแรคเตอร์ทางพลังงานเฉพาะตัวมุดรานั้นยังใช้เป็นประตูแลกเปลี่ยนพลังงานภายในกับภายนอกร่างกายได้เช่นเดียวกับลมหายใจเข้าออกการใช้มุดราจึงช่วยให้การไหลเวียนของพลังงานภายในร่างกายมีความสมดุลได้มุดราถูกอธิบายไว้ในคัมภีร์เช่นนาฏยศาสตร์ซึ่งเป็นคัมภีร์เกี่ยวกับการฟ้อนรำท่าเต้นรำได้ระบุท่ามุดรามือเดียว24ท่าและมุดราสมยุตตะแบบ2มืออีก13ท่าโดยทั่วไปแล้วท่ามุดราจะสร้างขึ้นจากทั้งมือและนิ้วมือรวมกับอาสนะนั่งหรือยืนท่าเหล่านี้จะใช้ในการทำสมาธิทั้งแบบท่าคงที่และแบบเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนท่ามุดราตามรูปแบบที่กำหนดไว้หลายๆท่าหรือสร้างเป็นกระบวนท่าที่จริงแล้วคนไทยนำมุดรามาใช้ในชีวิตประจำวันกันมานานแล้วโดยไม่รู้ตัวเช่นศิลปะการฟ้อนรำการประนมมือไหว้พระท่ากราบพระแบบเบญจางคประดิษฐ์หรือแม้แต่การประนมมือไว้กลางอกแล้วโน้มศีรษะลงเพื่อแสดงความนอบน้อมหรือแสดงการคารวะกล่าวสวัสดีนอกจากนี้มุดรายังถูกแสดงไว้ในเทวรูปและพระพุทธรูปปางต่างๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจในมิติของคุณลักษณะของพลังงานทางจิตวิญญาณผมขอยกตัวอย่างพระพุทธรูปปางหนึ่งที่พบมากในประเทศไทยซึ่งมักนิยมสร้างเป็นพระประธานในโบสถ์ที่เรียกกันว่าพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารหรือมีชื่อเป็นทางการว่ามารวิชัยชื่อนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะตั้งชื่อขึ้นจากเรื่องราวตามพุทธประวัติในช่วงของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าโดยที่ปราศจากความรู้ในเรื่องของมุดราพระพุทธรูปมุดรานี้มีชื่อว่าภูมิสประชาแปลตามตัวอักษรว่าสัมผัสพื้นดิน
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในอาสนะนั่งขัดสมาธิเพชรพระหัตถ์ขวายื่นออกมาแตะพื้นดินด้วยนิ้วทั้งห้าพระหัตถ์ซ้ายวางบนตักหงายฝ่ามือขึ้นมุตราของพระพุทธรูปนี้เป็นสัญลักษณ์ของการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าซึ่งเกิดจากการยอมรับหรือประสานกับพลังงานโลกหรือพุทธจิตเกิดจากความสมดุลของพลังงานโลกและจิตสำนึกจักรวาลนั่นเองเรามาทำความรู้จักกับมุตราของพระพุทธรูปอีกปางหนึ่งพระพุทธรูปอาสนะยืนปางอภัยะพระหัตถ์ขวาตั้งแบขึ้นปลายนิ้วชี้ขึ้นฟ้าเรียกว่าอภัยมุตราและบางทีพบว่าแสดงพระหัตถ์ซ้ายแบตั้งปลายนิ้วชี้ลงดินร่วมด้วยเรียกว่าวราดมุตราแต่โดยมากเรียกรวมพระพุทธรูปปางนี้ว่าปางอภัยมุตรามุตรานี้แสดงถึงความเป็นศูนย์กลางของความสมดุลของพลังงานโลกและจักรวาลพระพุทธรูปปางนี้มีความเข้าใจที่ผิดไปจากความหมายเดิมไปมากเนื่องจากเรียกกันว่าปางประทานอภัยซึ่งคำว่าให้อภัยนั้นมีความหมายว่าหยุดหรือระงับความรู้สึกโกรธความไม่พอใจความแค้นเคืองใจที่มีต่อใครบางคนในการที่เขามาทำให้เราเดือดร้อนหรือทำไม่ดีกับเราแต่ความหมายที่ถูกต้องของคำว่าอภัยะแปลว่าไม่มีภัยหรือไม่มีความกลัวหมายความว่าที่ใดมีความปลอดภัยที่นั่นก็ปราศจากความกลัวนั่นเองเพราะความกลัวเป็นรากเหง้าที่แท้จริงของความเห็นผิดที่เกิดจากอัตตาดังนั้นพระพุทธรูปปางอภัยะจึงให้พลังส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จความพ้นจากอันตรายทั้งปวงความมั่นคงและความสุขปราศจากความหวาดกลัวต่อสถานการณ์ต่างๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจมุตราที่ดียิ่งขึ้นเราจึงควรมาทำความรู้จักกับจุดพลังงานทั้ง7จักระที่มือและนิ้วมือของเรากันที่ฝ่ามือและนิ้วแต่ละนิ้วของเรานั้นมีองค์ประกอบของชีวพลังงานที่แตกต่างกันที่ข้อมือเป็นที่ตั้งของจักระที่1มีชื่อว่ามูลธาระสเปกตรัมสีแดงเป็นธาตุดินนิ้วหัวแม่มือเป็นที่ตั้งของจักระที่2มีชื่อว่าสวาทิฐานสเปกตรัมสีส้มเป็นธาตุน้ำนิ้วกลางเป็นที่ตั้งของจักระที่3มีชื่อว่ามณีปุระจักระสเปกตรัมสีเหลืองเป็นธาตุไฟนิ้วก้อยเป็นที่ตั้งของจักระที่4มีชื่อว่าอนาหตะสเปกตรัมสีเขียวเป็นธาตุลมนิ้วชี้เป็นที่ตั้งของจักระที่5มีชื่อว่าวิสุทธิจักระสเปกตรัมสีฟ้าเป็นอากาศธาตุหรืออีเทอร์นิ้วนางเป็นที่ตั้งของจักระที่6มีชื่อว่าอาชะสเปกตรัมสีครามน้ำเงินเป็นความสว่างของปัญญาที่กลางฝ่ามือเป็นที่ตั้งของจักระที่7มีชื่อว่าสหัสราระสเปกตรัมสีม่วงเป็นจิตสำนึกจักรวาลดังนั้นการทำมุตราที่ต่างกันมีผลทำให้องค์ประกอบของพลังงานชีวิตต่างๆภายในตัวเราเกิดความเปลี่ยนแปลงซึ่งมีอิทธิพลต่อสภาวะจิตใจและอารมณ์ที่ปรากฏอยู่ในขณะนั้นๆด้วยต่อไปผมจะแนะนำมุตราทั้ง8ที่เราควรรู้จักและความสำคัญของมุตราทั้ง8นี้มุตราที่ผมจะแนะนำในคลิปวิดีโอนี้เป็นท่าที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีหรือพบเห็นและใช้กันอยู่ทั่วไปแต่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบถึงคุณสมบัติเฉพาะตัวของมันซึ่งก็จะทำให้ไม่ได้รับประโยชน์อย่างที่ควรจะเป็นมุตราแรกไพรวมุตราสามารถทำในท่านั่งขัดสมาธิเพชรขัดสมาธิดอกบัวหรือสุขอาสนะให้หงายฝ่ามือทั้งสองขึ้นโดยให้ฝ่ามือซ้ายทับฝ่ามือขวามุตรานี้เป็นมุตราที่เรารู้จักกันดีพบในพระพุทธรูปปางสมาธิไพรวมุตราไม่เพียงแต่ที่จะช่วยเสริมสร้างการฝึกสมาธิเท่านั้นยังช่วยในการทำลายอัตตาความยึดถือในความเป็นตัวตนได้เป็นอย่างดีเนื่องจากพระศิวะเป็นครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาโยคะท่ามุตรานี้ช่วยปลูกฝังพลังสมาธิที่แข็งแกร่งมั่นคงเหมือนพระศิวะมุตราที่2ฌานมุตราเป็นมุตราแห่งความสงบอันล้ำลึกนิยมใช้มุตรานี้สำหรับการทำสมาธิที่ล้ำลึกประเภทฌานสมาบัติโดยวางมือทั้งสองบนตักให้หงายฝ่ามือทั้งสองขึ้นโดยที่มือขวาทับมือซ้ายและให้ปลายนิ้วหัวแม่มือแตะกันมุตรานี้เปรียบเหมือนดังเกาะที่เงียบสงบท่ามกลางลมพายุช่วยส่งเสริมความสงบของจิตใจท่ามกลางความวุ่นวายของชีวิตหรือพายุอารมณ์เริ่มต้นด้วยจิตที่จดจ่อแนบแน่นอยู่กับอารมณ์ที่เป็นรูปหรืออรูปจนเกิดฌานสมาธิและจบลงด้วยความสุขสงบเย็นและนี่ไม่ใช่เป็นเพียงการสะกดจิตตัวเองแต่เป็นประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่เราสามารถรู้จักมันได้มุตราที่3
ญาณมุตรา โดยการประสานปลายนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้เข้าด้วยกันโดยให้3 นิ้วที่เหลือเหยียดตรงคำว่าญาณใช้เรียกความรู้สูงสุดของมนุษย์คนหนึ่งที่สามารถบรรลุถึงได้เป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการแสวงหาปัญญาญาณและช่วยขยายขอบเขตของการซึมซับความรู้ได้อย่างลึกซึ้งมุตราที่4อุตราโพธิมุตราใช้เพื่อการรู้แจ้งและเสริมพลังชีวิตใช้ได้อย่างดีเยี่ยมในการเจริญวิปัสสนาด้วยการประสานนิ้วมือทั้ง2 ข้างโดยที่เหยียดนิ้วชี้และนิ้วหัวแม่มือออกโดยให้ปลายนิ้วสัมผัสกันไว้มุตราที่5ฮากินีมุตราเป็นมุตราที่ช่วยเพิ่มสมาธิความตั้งมั่นของจิตและการเจริญสติทำโดยการประสานปลายนิ้วแต่ละนิ้วของมือทั้ง2 ข้างเข้าด้วยกันให้เป็นรูปคล้ายสามเหลี่ยมฮากินีมุตรายังเป็นเครื่องมือที่ดีเยี่ยมเพื่อจะเชื่อมต่อตัวเรากับจิตสำนึกจักรวาลโดยผ่านจักระที่7เพื่อยกระดับจิตใจช่วยเพิ่มความสามารถทางปัญญาด้วยการยืนยกแขนขึ้นเหนือศีรษะมุตราที่6มุตราคเนชหรือมุตราขจัดอุปสรรคเป็นท่าหนึ่งในการทำสมาธิที่ช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกในมุตรานี้ให้ใช้นิ้วมือประสานเกี่ยวกันที่ด้านหน้าของหัวใจซึ่งเชื่อกันว่าจะช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับผู้ที่แสวงหาหนทางและช่วยขจัดอุปสรรคในชีวิตมุตราคเนชช่วยให้มีจิตใจจดจ่ออยู่กับหัวใจได้อย่างสมบูรณ์ช่วยในการเปิดจักระหัวใจและเมื่อจักระหัวใจเปิดขึ้นความรักความเมตตาก็จะพัฒนาขึ้นในหัวใจของผู้ปฏิบัติธรรมมุตราที่7อัปปนมุตราโดยการใช้ปลายนิ้วนางและนิ้วกลางแตะที่ปลายนิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้และนิ้วก้อยยังคงเหยียดออกโดยให้ฝ่ามือทั้งสองหงายขึ้นการทำสมาธินั้นต้องมีร่างกายที่แข็งแรงและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยการทำสมาธิด้วยอัปปนมุตราจะช่วยขจัดสารพิษและดีท็อกซ์ของเสียที่ทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายออกจากร่างกายยิ่งไปกว่านั้นยังช่วยปรับปรุงด้านจิตใจและอารมณ์ด้วยจึงทำให้การฝึกสมาธิของคุณมีความลึกซึ้งยิ่งขึ้นในที่สุดเราก็มาถึงท่ามุตราที่8ซึ่งเป็นมุตราสุดท้ายที่ผมจะแนะนำในคลิปวิดีโอนี้สำหรับหลายท่านความมั่งคั่งสามารถทำให้จิตใจสงบลงได้ผมจึงนำกูเบอร์มุตรามาแนะนำกูเบอร์มุตราเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองทำโดยการประสานปลายนิ้วมือทั้ง3คือนิ้วหัวแม่มือนิ้วชี้และนิ้วกลางเข้าด้วยกันในขณะที่งอปลายนิ้วที่เหลืออีก2 นิ้วเข้าหาฝ่ามือเชื่อกันว่าการฝึกมุตรานี้จะช่วยเปิดประตูสู่ความมั่งคั่งและโอกาสต่างๆช่วยดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตของเราและยังช่วยให้คุณรู้สึกสุขสงบมั่นใจอีกด้วยกล่าวโดยสรุปก็คือมุตราไม่ใช่เป็นเพียงแค่การทำมือที่เป็นสัญลักษณ์แบบต่างๆเพื่อใช้ในการฝึกจิตเท่านั้นเหมือนกับคำสอนที่ว่าเราควรเลือกกรรมฐานให้เหมาะกับจริตของเราผู้ที่เจริญสติโดยใช้มุตราต้องรับรู้ได้ถึงกายพลังงานอันละเอียดภายในกายวัตถุธาตุเพื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ธรรมชาติของชีวิตเพื่อที่จะปรับปรุงสมดุลของพลังงานในตัวเองได้อย่างถูกต้องคือสามารถรับรู้ได้ว่าส่วนใดที่ติดขัดส่วนใดที่ขาดและส่วนใดที่เกินในขณะนั้นๆจึงจะสามารถเลือกใช้ท่ามุตราที่เหมาะสมกับตนได้ดังนั้นจึงมีคำเตือนว่าบางมุตราอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับบางคนยิ่งกว่านั้นอาจก่อให้เกิดโทษได้เช่นกันผู้ที่แสวงหาปัญญาทางจิตวิญญาณที่มีความเข้าใจอันถูกต้องนั้นย่อมค้นหาความสมดุลในชีวิตที่ไม่สมดุลมุตราจึงเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพยิ่งที่สามารถช่วยให้เข้าถึงทางสายกลางในคอนเซปต์ของพลังงานชีวิตช่วยยกหรือปรับระดับของจิตสู่จุดสมดุลของพลังงานชีวิตได้สำหรับผู้ที่ฝึกสมาธิในระดับต้นๆทั่วไปท่ามุตราพื้นฐานสามารถช่วยส่งเสริมการเจริญสติการทำสมาธิให้มีผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นช่วยส่งเสริมสุขภาพจิตใจและร่างกายและแม้กระทั่งทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตผมขอจบมุตราศาสตร์และศิลป์สู่มัชฌิมาปฏิปทาในคอนเซปต์ของพลังงานชีวิตไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันในคลิปต่อๆไปครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ